CarPlay.me นะคะจะมาเปิดแบบหมดเปลือกกับการติดตั้ง CarPlay Interface กับ Benz SLK ปี2014นะคะเริ่มจากการเปิดที่เท้าแขนขึ้นมานะคะแล้วก็งัดตรงบริเวณตัวล็อกที่เปิดแล้วก็ขันน็อตออกดึงแผ่นยางตรงบริเวณที่วางแก้วนะคะขึ้นมาแล้วก็จะมีน็อตตรงนี้อีก2ตัวค่ะเปิดฝาที่เปิดประทุนนะคะแล้วก็ดึงออกแล้วก็ขันน็อตถอดปลั๊กจากนั้นก็ดึงที่คุมเกียร์นะคะแล้วก็หมุนพลาสติกที่ยึดกับหัวเกียร์ออกแล้วก็ดึงแผงตรงคอนโซลกลางนะคะและถอดปลั๊กที่ติดออกค่ะขันน็อตที่บริเวณตัววิทยุนะคะแล้วก็ดึงวิทยุออกมาถอดปลั๊กหลังวิทยุจากนั้นก็ต่ออุปกรณ์ CarPlay Interface เข้าไปค่ะถอดแผงใต้คอนโซลฝั่งคนนั่งออกนะคะแต่ระวังนะคะตรงนี้เราต้องขันน็อตออกให้หมดก่อนเพื่อที่เราจะเก็บอุปกรณ์ CarPlay Interface เข้าไปตรงนี้ค่ะจากนั้นก็ใส่ทุกอย่างกลับไปให้เหมือนเดิมและอย่าลืมขันน็อตกลับไปครบทุกตัวด้วยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเรามาเทสการใช้งานกันตัว CarPlay Interface นะคะจะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ทั้งแบบเสียบสายแล้วก็ไร้สายเลยค่ะใช้ดู Google Map แล้วก็เข้าแอปพลิเคชันฟังเพลงเลือกเพลงในเพลย์ลิสต์ส่วนตัวได้บนหน้าจอเลยค่ะเรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายและง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะเพิ่มฟังก์ชันวิทยุเดิมให้เหมือนกับรถรุ่นใหม่แถมยังสามารถคงความคลาสสิกกับตัวรถได้อีกด้วยค่ะรับรองว่าไม่หลุดเทรนแน่นอนค่ะอยากเพิ่มฟีเจอร์ดีๆแบบนี้นะคะปรึกษา CarPlay.me ได้เลยค่ะ